สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้จะมาชวนทำคัพเค้กแยมส้มค่ะตกแต่งด้วยหน้าฝอยทองและวิปปิ้งครีมสูตรคัพเค้กง่ายๆทำทานเองได้หรือจะทำเพื่อหารายได้ก็สามารถทำได้ง่ายๆค่ะก่อนจะไปดูวิธีทำอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเริ่มแรกเรามาเปิดเตาวอร์มไฟก่อนค่ะจะอบด้วยอุณหภูมิ160องศาก็จะวอร์มเตาไว้ที่165-170องศาเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาค่ะต่อไปเราก็จะมาทำตัวคัพเค้กค่ะสูตรนี้เป็นสูตรซิฟฟ่อนค่ะเราจะแยกไข่ก่อนค่ะเราจะแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2นะคะจำนวน3ฟองอย่าลืมเลือกใช้เป็นไข่สดใหม่นะคะจากนั้นใส่ส่วนผสมของไข่แดงค่ะก็จะมีน้ำตาลนมสดเกลือจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะพอคนส่วนผสมเข้ากันดีต่อไปเราก็จะใส่น้ำมันค่ะใช้เป็นน้ำมันพืชน้ำมันคาโรราหรือว่าน้ำมันรำข้าวก็ได้ค่ะจากนั้นใส่กลิ่นวานิลาค่ะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันพอคนส่วนผสมเข้ากันดีก็ให้เราร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในส่วนผสมค่ะแล้วก็คนส่วนผสมด้วยความเร็วให้เข้ากันจนกระทั่งไม่เหลือเม็ดแป้งค่ะพอคนส่วนผสมเข้ากันดีก็ให้เราพักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะต่อไปเราก็จะมาตีไข่ขาวค่ะใช้เป็นไข่ขาวจากไข่ไก่เบอร์2จำนวน3ฟองค่ะตีให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่ครีมออฟทาท่าค่ะแล้วก็ตีต่อด้วยความเร็วปานกลางค่ะจากนั้นให้เราใส่น้ำตาลทรายค่ะโดยเราจะแบ่งใส่น้ำตาลทรายทั้งหมด3ครั้งนะคะแต่ละครั้งอาจจะให้ห่างกันประมาณ 15-20 วิค่ะหลังจากใส่น้ำตาลทรายไปจนหมดแล้วเราก็จะตีต่อด้วยความเร็วกลางจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลตั้งยอดอ่อนประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะพอได้แบบนี้แล้วเราก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำ30 วิเพื่อตัดอากาศค่ะจากนั้นเราก็จะนำไข่ขาวที่ตีได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงที่เราทำไว้ค่ะโดยแบ่งตักไข่ขาวมาใส่ในส่วนผสมของไข่แดงจำนวน3ครั้งค่ะแต่ละครั้งก็ให้เราคนตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเบามือแต่ไม่ควรผสมนานเนื่องจากอาจจะทำให้เค้กยุบได้ค่ะหลังจากคนส่วนผสมให้เข้ากันดีแล้วเราก็จะนำไปใส่ถ้วยค่ะถ้วยที่ใช้เป็นเบอร์3217ค่ะใส่ในปริมาณ3/4ของถ้วยค่ะสูตรนี้จะอบได้ทั้งหมด20ถ้วยนะคะแต่วันนี้แจ็คใส่แค่19ถ้วยค่ะใส่ส่วนผสมลงไปในถ้วยจนครบแล้วเราก็จะนำเข้าอบได้เลยค่ะก่อนอบก็ให้เรากระแทกพิมพ์ 2-3 ครั้งเพื่อไล่อากาศค่ะแล้วก็นำเข้าอบได้เลยอบด้วยอุณหภูมิ160องศาค่ะใช้เป็นไฟบนล่างนะคะจะวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะใช้เวลาประมาณ14นาทีค่ะหากนำเค้กเข้าอบได้ไม่หมดพร้อมกันก็สามารถพักแป้งไว้รอได้นะคะแต่ไม่ควรพักนานเมื่อชุดแรกสุกแล้วก็ให้เราตักส่วนที่เหลือใส่ถ้วยแล้วก็นำเข้าอบทันทีค่ะพอเค้กสุกแล้วเราก็จะนำออกจากเตาอบแล้วก็กระแทกพิมพ์เบาๆ 2-3 ครั้งเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวค่ะจากนั้นให้เราคว่ำเค้กไว้ค่ะแล้วก็พักไว้ให้เย็นระหว่างที่รอเค้กเย็นเรามาทำซอสส้มค่ะก็จะมีส่วนผสมของน้ำเปล่าน้ำส้มเข้มข้นน้ำตาลทรายและแป้งกวนไส้ใส่ส่วนผสมลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันหลังจากคนจนแป้งกวนไส้ละลายดีก็ให้เราเปิดไฟค่ะใช้เป็นไฟระดับปานกลางนะคะระหว่างนี้ก็ให้เราคนไปเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งส่วนผสมมีความข้นเดือดเล็กน้อยและเป็นริ้วตะกร้อค่ะ
พอได้แบบนี้เราก็ให้เราปิดไฟค่ะแล้วก็ใส่เนยลงไปจากนั้นคนส่วนผสมไปเรื่อยๆจนกระทั่งเนยละลายค่ะแล้วก็พักซอสส้มไว้ให้เย็นค่ะต่อไปเราจะไปตีวิปปิ้งครีมค่ะวิปปิ้งครีมที่ใช้เป็นแบบ non dairy ค่ะสามารถอยู่ในอุณหภูมิปกติได้ค่ะตีวิปปิ้งครีมด้วยความเร็วระดับปานกลางจนกระทั่งขึ้นฟู2เท่าค่ะจากนั้นเราก็จะไปตกแต่งกันค่ะคัพเค้กที่พักไว้เย็นแล้วนะคะเราก็จะนำไปปาดด้วยซอสส้มที่เราทำไว้ค่ะหลังจากปาดซอสส้มไว้ทุกลูกแล้วเราก็จะตกแต่งด้านบนค่ะตกแต่งด้านบนด้วยฝอยทองและวิปปิ้งครีมที่เราตีได้ค่ะเพื่อนๆอาจจะตกแต่งด้วยอย่างอื่นก็ได้นะคะแล้วแต่ที่เราชอบเลยค่ะวันนี้จะมาชวนทำเป็นการตกแต่งด้วยฝอยทองและวิปปิ้งครีมค่ะหลังจากบีบวิปปิ้งครีมแล้วก็โรยเม็ดน้ำตาลสีเพิ่มความสวยงามและน่ารับประทานค่ะเสร็จแล้วนะคะสำหรับคัพเค้กแยมส้มหรือซอสส้มของเราตกแต่งด้วยฝอยทองและวิปปิ้งครีมค่ะทำง่ายมากๆเลยนะคะหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันค่ะตัวคัพเค้กจะมีรสชาติหวานน้อยค่ะเมื่อทานกับซอสส้มและฝอยทองก็จะอร่อยเข้ากันดีมากๆเลยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ